ไซเรนขนาด30 วัตต์เป็นตัวเล็กมี4 เสียงนะครับเสียงที่1ครับเสียงที่2เสียงที่3เสียงที่4เป็นขนาดลำโพง30 วัตต์ใช้ไฟ12 โวลต์ DC ครับผมต่อง่ายๆใช้ง่ายๆครับดีนะโอเคครับ